วัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะครับผม EP ที่5นะครับผมหยุดปีใหม่กันไปนะครับผมก็ผ่านเป็น1อาทิตย์นะครับผมว่างเว้นกันไปนะมีคนมาถามว่าทำไม EP 5ไม่รู้สักทีเขางดนะครับผมเพิ่งจะมาสัปดาห์นี้สัปดาห์ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเขางดไป1สัปดาห์ก็ถ้าใครไม่ได้ตามข่าวจะลืมไม่รู้นะครับว่าตกลง EP 5หายไปไหนนะ EP 5เพิ่งมานะครับผมแล้วก็วันนี้ขึ้นปีใหม่แล้วนะครับผม Happy New Year ทุกๆคนด้วยนะครับผมขอให้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งของทุกๆคนนะครับผมคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับผมการงานนะครับผมไหลมาเทมานะครับผมและมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตในแต่ละวันนะครับโอเคเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูต่อกัน EP 5ดีกว่านะครับเรื่องของเจ้าสิงโตกับเจ้าหนูกันนะครับผมสิงโตหนูกันสิงโตหนูกันดูสิว่าสิงโตของเราเนี่ยจะสามารถจีบคุณหนูกันได้ไหมท่านประธานของเราจะคุยกับคุณหนูกันรู้เรื่องไหมนะครับผมแล้ววันนี้เหมือนจะมีดราม่าเล็กๆเบาๆด้วยนะต้องรอไปดูกันนะครับว่าเรื่องมันจะเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก่อนอื่นเลยขอบคุณทาง GMTV นะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับแฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับผมไปเลยที่วงเราต้องหาคนเพิ่มไอ้ซาวเบามือกีตาร์เพลงล้านวิวที่กูเคยบอกมึงลองไปชวนมันเข้าวงดิมึงซ้อมมันแบบเนี้ยยังมีหน้าจะไปฮอตเวฟอีกเหรอมึงตัวดีเลยกันมึงสปอยทุกคนแบบนี้ไงวงมึงถึงได้กระจอกกูขอลาออกจากชมรมนี่กูไม่เห็นมึงยิ้มมานานมากแล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนมึงออกจากชมรมมาถึงเวลาที่คุณหนูต้องไปต่อแล้วมีคนรอคุณหนูอีกเยอะเลยที่นู่นมึงอยากถ่ายรูปกับกูคุณหนูครับคุณหนูกันกับสิงโตตีนอะไรเนี่ยผมอยากเป็นหมอครับคิดดีๆเรียนหมอเนี่ยงานหนักเรียนก็เหนื่อยนี่ยังไม่นับเรื่องเงินตกเบิกอีกนะแล้วก็เลิกคิดไปได้เลยประเภทที่ว่าแบบผมอยากเรียนหมอเพื่อที่วันหนึ่งจะได้รักษาพ่อแม่ยามแก่เฒ่าครับชีวิตจริงเอาเวลาไปหาพ่อแม่ให้ได้ยังยากเลยครับผมชอบนิเทศครับแต่พ่อแม่อยากให้เรียนวิทย์วะจบไปแล้วทำอะไรนะคุมโรงงานเงินดีแต่คิดอีกทีหนึ่งในชีวิตต้องไปหกระเหินอยู่บ้านนอกเนี่ยชาติหนึ่งได้เข้าเมืองสักทีตกนรกทั้งเป็นเลยนะเอาอยู่ชัวร์หนูอยากเป็นครูค่ะผมอยากเป็นนักร้องครับครูจะครูอะไรผมเชิญเลยสมัยก่อนผมก็ทำวงเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็ดันโง่ไปเชื่อครูแน่แนวสุดท้ายมาสมัครครูแล้วดูชีวิตของครูตอนนี้สิแล้ววงอาจารย์เป็นไงบ้างครับตอนนี้ก็ตะเวนเล่นตามร้านต่างๆจนสุดท้ายได้ไปเข้าตาค่ายเพลงแล้วก็ได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินอินดีครับแต่สุดท้ายก็โดนดองแล้วก็ต้องกลับไปเล่นดนตรีใหม่อีกครั้งนึงบางคนก็กลับไปเป็นครูสอนดนตรีหนักสุดเลยก็คือไปเป็นไรเดอร์ก็มีนะนี่ยุบวงจริงๆเลยครับแต่จะว่าไปเรื่องความเป็นอยู่เนี่ยถ้าเราขยันเล่นสักหน่อยนะให้มันได้คืนนึงได้หลายๆล้านเนี่ยมันก็ยังจะพอมีรายได้ประคับประคองได้วงเพื่อนกูก็ทำแบบนั้นแหละแล้วก็ไปจบที่สุดท้ายสุดนักร้องเส้นเสียงพังวงแตกมีอะไรมันดีบ้างเนี่ยคุณครูตายแล้วเลี้ยงควายพวกมึงนั่นเรื่องส่งไปตลอดเนี่ยที่ไม่ให้ความหวังอะไรเด็กๆเลยให้แต่ความจริงทำไมทำหน้าหงอยอย่างนั้นวะนี่เป็นวันที่พวกเรารอคอยเลยนะเว้ยโดนครูปลุกใจมาแบบนั้นใครแม่งจะไม่หน่อยวะมึงก็อย่าไปเครียดดิถ้าสมมุติเราชนะฮอตเวฟได้อะไรแม่งก็จะดีขึ้นเองแล้วถ้าเราแพ้กูว่ายุบวงตอนนี้แล้วไปอ่านหนังสือสอบอย่างทันนะเว้ยพูดเชี่ยอะไรของมึงฮะใครมันจะไปเปลี่ยนใจวะใช่ป่ะใช่จนกูเพิ่งรู้ว่าผลสอบตัวของกูจะออกในวีคหน้ายังไงก็ช่วยรอก่อนได้ไหมถ้ามันไม่ได้จะได้วางแผนถูกทุกคนมีเรื่องที่ต้องจัดการเนาะพ่อกูเขาจะให้กูไปฝึกซ่อมรถที่อู่เขาเขาจะให้กูรับช่วงต่ออู่เขาไม่เชื่อว่ากูจะทำเพลงเป็นอาชีพได้ส่วนของนี่ที่บ้านก็ไม่ได้ว่านะเว้ยเพราะว่าโกหกไปว่าอยู่ชมรมฟิสิกส์ล่าสุดเขาก็เลยจ้างติวเตอร์ฟิสิกส์มาติวให้ทุกวันหลังเลิกเรียนต้องเริ่มพรุ่งนี้แล้วว่ะแต่ละคนโชคดีนะที่บ้านกูรับได้เขาหางานเพลงให้กูยาวถึงปีหน้าแล้วอาจจะไม่ค่อยว่างมาซ้อมนะแต่
ถ้าขนาดเนี้ยก็อยู่บวงอะงานเนี้ย ถ้าพวกมึงไม่ทุ่มสุดตัวอย่าเริ่มเลยดีกว่าวะกูให้เวลาพวกมึงถึงสิ้นเดือน กลับไปเคลียร์ตัวเอง แล้วค่อยมาบอกกูว่า จะเอาไงต่อกับฮอตเวฟอะ การ มาเล่นบาสทำMVอะไรตอนนี้วะ ไม่ไปซ้อมวงกับเพื่อนเหรอ หรือมีปัญหาอะไรอีก ถามพวกแม่งเองแล้วกัน แต่ละคน สู้กันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ จะลังเลอะไรตอนนี้วะ จริงของมึง แต่มึงดูบรรยากาศโรงเรียนตอนนี้ดิ แม่งมีแต่คนติวกัน ใครไม่ติวก็น้อยปะวะ แล้วพวกผู้ใหญ่นี่เป็นอะไรกันก็ไม่รู้ ชอบคิดแทนเด็กทุกอย่างเลย ตัวเองทำไม่ได้แล้วก็มาลงที่ลูก ก็ใช่ แต่กูว่าเขาแค่หวังดีแหละมึงดูอย่างแม่กูดิ แม่กูอยากให้กูเรียนหมอ เพราะว่ามันมั่นคง ให้มึงอยู่ข้างใครกันนะ ข้างมึงไง เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อ ก็ไปอยู่ข้างๆสิ ข้างละ ข้างอย่าง เดี๋ยวนี้ถ้ามาทัน ข้ามพอไหมค ก็ รับ ข้ามระดับนะ พอแล้ว เอางี้ เย็นนี้มึงว่างปะกูมีร้านนมร้านหนึ่งโคตรอร่อยเลย เดี๋ยวกูพามึงไปกิน โอเค เดี๋ยวกูเลี้ยงด้วย ไปไหม อย่าบอกว่าร้านแม่ตัวเองนะ อ้าว ไม่มีซ้อมเหรอลูก คือการ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว นี่มากับหัวหน้าห้อง ไปสร้างวีรกรรมอะไรมาอีกเปล่าเนี่ยฮะ โอ้โหใส่ร้ายอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรทั้งหน่อย ช่วงเนี้ย ชมรมเขาพักเบรกก็เลยหาลูกค้ามาให้ นอนกีฬาอื่นล่ะ ขอโทษ อ่ะไปนั่งก่อน เดี๋ยวจะเอาจังบะสูตรพิเศษไปเสิร์ฟให้ นะ ไปนั่งก่อน สนิทกับแม่มึงดีเนาะ ไม่เท่ามึงหรอก ตัวติดกับแม่ 24 ชั่วโมงอ่ะ ทั้งที่บ้าน แล้วก็ที่โรงเรียนด้วยอ่ะ อุ๊ย เฮ้ย มาครับ ม้าเป็นไรอ่ะ มาเป็นอะไรวะครับ ม้า มาครับ เป็นไรอ่ะม้า พาไปนั่งพักก่อนเล่ากัน ม้าเป็นไรอ่ะม้า ได้ยินกันไหมเนี่ย ไปนั่งพักก่อนเล่ามีเมียนมปะกัน ไปหาในเคาน์เตอร์ดิ ม้า ชมหน่อย ม้าเป็นไรอ่ะ หาอะไรพาได้ก่อน ไปพาเขาไปนั่งก่อน แล้วจะรู้ว่าต้องทำอะไรที่มันจริงจังใช่ไหม พอดีคนงานร้านกูลาคลอดอ่ะ ม้ากูก็เลยต้องทำงานคนเดียวเลยอ่ะ เนี่ย ไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ กูว่าไปหาหมอหน่อยก็ดีนะเว้ย ไปไหมครับ โอ้ยไม่ต้องหรอก อาการเนี้ยมาเป็นบ่อย เดี๋ยวพักแป๊บเดียวลุยงานต่อได้ งั้นเอางี้ เดี๋ยวกันช่วยดูแลร้านให้ เองคนเดียวไม่ไหวหรอกไอ้ตูด ขนาดมานี่ยังมีมึนเลย ได้ งั้นเอางี้ครับ ผมช่วยเอง ช่วงนี้แหละ ช่วงทำคะแนน ได้กับทั้งแม่แฟน ได้กับแฟนก็ได้ ยิงทำทีเดียวได้2 ดอก เดี๋ยวมึงเสิร์ฟเลยนะ เดี๋ยวกูทำเองไม่ได้ทำนานว่ะ ยังไงดีวะ มึงลองซ้อมทำดูก่อนก็ได้ เดี๋ยวมึงทำเสร็จแล้วกูชิม จาก ยืมมุกเรื่องนี้ไปจีบคนนู้นคนนี้ได้ไหมเนี่ย
กูสงสัยมานานแล้วทำไมถึงเขาต้องเรียกว่าจำบาด้วยวะ ก็บางคนอ่ะเขาบอกว่าสีมันเหมือนชุดสาวเต้นจำบา กวนตีนใช่ไหมเนี่ยฮะ ฮะแต่ที่แน่ๆอะสูตรเจ๊กิมอ่ะ กินแล้ว ต้องเหมือนมีคนเต้นจำบาอยู่ในปาก อืม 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 เป็นไงวะ อืมหนุ่มเป็นคนมาเต้นในปากจริงๆเลยอ่ะเหมือนที่แม่มึงทำได้เลย จำได้ด้วยเหรอ ได้ดิ มึงเพิ่งเคยกินกี่ครั้งเอง อร่อยมากเลย แต่พระเอกของเราไม่เขินแล้วนะ ประธานของเราไม่เขินแล้วนะ สวัสดีครับ สั่งอาหารหน่อยค่ะ ได้ครับ รับเลยดีครับ น้องเพิ่งมาใหม่ใช่ไหมคะ ไม่คุ้นหน้าเลยอะ ใช่ครับ พี่ขอขนมปังเนยนมไม่ใส่น้ำตาล แต่ว่าใส่ใจได้ไหมคะ มีแต่ใส่จานครับ เอาไหมครับ มึงไปเก็บจานเดี๋ยวมึง มีน้องถึงว่ามีคนถึงว่า เอาขนมปังเนยนม มึงกลับไปเถอะ เดี๋ยวแม่มึงเป็นห่วง ถึงล้างจานไม่เสร็จเลย บอกให้กลับได้แล้วไง มึงดูที่เหลือเนี่ยมันเยอะไหมอ่ะ ให้กูช่วยมึงก่อนดิ มึงกลัวผีเหรอ ผีอะไร ตบยุง กูเดาว่ามึงไม่มีหลอดสำรองเลยใช่ปะมึงล้างไป เดี๋ยวกูเปิดไฟให้ นี่ประธานนักเรียนเนี่ย ดูแลเพื่อนทุกคนดีขนาดนี้เลยเหรอ หลอกถามหลอกถาม ขนาดดูแลดีขนาดเนี้ย ยังมีบางคนไล่กูกลับบ้านอยู่เลย ก็กูเกรงใจมึงว่า งานก็เยอะ นี่กูยังคิดอยู่เลยนะเว้ย ว่าม้ากูอะทำไม่ได้ไงวะทุกวันเหนื่อยตายเลย มึงคอยดูนะ ถ้ากูชนะฮอตเวฟอะกูจะให้ม้ากูอะนั่งอยู่เฉยๆ ก็กูจะนั่งเปย์เขา เอาเท่าไหร่ครับ เบน ม้า ก็ไม่ใช่ที่สุดไหมลูก มึงคิดว่าม้ามึงจะยอมเหรอเผลอๆถ้ามึงดังนะก็อาจจะจัดแฟนมีตที่มึงก็ได้ ว่าไป นั่นแหละ บางทีกูก็อิจฉามึงนะ ถ้ากูหัวดีแบบมึงอ่ะ ม้ากูคงไม่มาลำบากแบบเนี้ย กูดีต้องอิจฉามึง อย่างน้อยมึงก็รู้ว่ามึงอยากทำอะไร ยังกับมึงไม่รู้อ่ะ ว่ามึงอยากทำอะไร จุกเหมือนกันนะ กับเด็กเนิร์ดนี่เราเข้าใจเลยอ่ะบางทีมันเรียนเก่งจนเราไม่รู้ว่าต้องทำอะไรดีอ่ะ ศักดิ์ชัย วารุณีเมทินี แบบยิ่งเป็นเด็กเนิร์ดยิ่งชอบคนที่แบบว่ามีแพช กัน ชั่น ตะ อ่ะ พล กันตะพล เอาไม่มา เอ้า วันนี้ลาเหรอ ช่วยแม่ขายของหรือเปล่า พัชระ อ
ไอตูด ไหวไหมเนี่ย มาช่วยมา โอ้ยไม่ต้อง ทำไมอ่ะ มาไปพักเถอะเมื่อวานมาก็วูบไปทีหนึ่งแล้วอะ หายแล้ว ไม่เป็นไร มาไปพักเถอะนะ หายแล้ว ไม่ต้อง ไปก็ได้ เหนื่อยก็หยุด รู้เลยเนี่ย ดื้อได้ใคร รู้แล้ว นอนนะ โทษนะครับ อ๋อ ผมมาเก็บค่าขยะครับ ได้ครับ ครับ รอแป๊บนึงนะพี่ ได้ครับ 130 บาท ถึงมาเจอความจริง บินค้างจ่ายเพียบเลยอะที่ไฟโดนตัดผมไม่ได้จ่ายค่าไฟหรือเปล่า พี่กัน เอ้า มาได้ไงวะ มึงยังไม่เลิกเรียนไม่ใช่เหรอ กูแอปออกมาก่อนอะเห็นมึงไม่มาโรงเรียน เป็นห่วงเฉยๆแล้วม้ามึงโอเคปะ โอเค แต่กูว่า กูจะดูแลม้ากูอีกสักวันหนึ่งอะ อ๋อ แต่กูว่ามึงไลน์บอกเพื่อนมึงหน่อยก็ดีนะเว้ยเพราะมันคิดว่ามึงโกรธมึงอยู่อะเรื่องคัดเวฟ เอาจริงนะ พวกแม่งหลายคนอ่ะ ก็มาเล่นดนตรีเอาสนุกอะไม่ได้กะทำจริงจังอะไรหรอก กูก็รู้ ถ้าแม่งจะมาลังเลอะไรตอนเนี้ย กูว่าก็ไม่แปลกหรอก นี่กูยังคิดอยู่เลยนะเนี่ย ว่ากูต้องควรอ่านหนังสือ ตั้งใจเข้าคณะที่มันมั่นคงกว่าเนี้ย แล้วมึงจะไหวเหรอวะ ทั้งเตรียมสอบด้วยแล้วแข่งอีกอะเยอะนะเว้ย ไหวดิถ้ากูไม่ไปแข่งฮอตเวฟอะ มาทำเฮี้ยอะไรเนี่ย วันนี้เขาไม่มีซ้อมมึงซ้อมไม่ออกอีเวนต์อะมึงเหอะแม่งไปซ่อมรถที่อู่เหรอ กูไม่ว่าง กูมาซ้อมไม่แข่งแรปแบทเทิล เหรอ ทุกคนก็อยากจะกลับมานั่นแหละ มึงหากูอูใช่ปะ ก็เปล่านี่ มึงตอแหล สีหน้ามึงฟ้อง มึงคอยดูนะ กูจะเอาแชมป์แข่งแรปแบทเทิลน่ะฟาดหน้ามึงคอยดู คอยดู พี่ตีนครับ นี่เป็นไทม์ไลน์เบื้องต้นของกีฬาสีครับ ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น กังวลเรื่องเขา พี่ตีนครับ มีปัญหาตรงไหนไหมครับ งั้นเอางี้พี่ติน เดี๋ยวผมกลับไปแก้แล้วก็เดี๋ยวเอามาเสนอใหม่
ขอตัวนะครับ เป็นไรเนี่ยมึง กูทำไงดีวะไอ้การแม่งหน่อยเรื่องแม่ มันแม่งจะไม่ไปฮอตเวฟวะเนี่ย โหยห่ากูนึกว่าเครียดเรื่องงาน ที่แท้ก็ห่วงแฟน ฮอตเวฟเป็นความฝันมาเลยนะเว้ย ถ้ามันไม่ได้ไปอ่ะ มันก็คงจะเสียดายไปตลอดชีวิตอ่ะ กูรู้ แต่การมันไม่เก่งอยู่แล้วปะมึงแค่ต้องหาวิธีแชร์อัพมันเดี๋ยวมันก็กลับมามั่นใจเองอะ ถ้าไม่ได้เพื่อนคนนี้นี่แย่เหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนคนนี้นี่ช่วยเหลือตลอดเลยนะ คอยไกด์ไลน์ให้ตลอด เอ้าไงบ้างเนี่ย วันนี้ทั้งวันจะถามม้าแต่เรื่องนี้เหรอ ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้วอ่ะเย็นนี้ไม่ไปซ้อมดนตรีกับเพื่อนเหรอ พวกมันไปเรียนพิเศษกันอะแต่นี่การก็คิดอยู่ว่าจะไปเรียนกับพวกมันดีไหมอะ แล้วเรื่องแข่งอ่ะ เชิญครับ อ่ะ เอ้า สวัสดีครับแม่ แม่แล้วนะ พอดี ไม่ต้องแม่แล้วนะ ไม่เรียกว่าคุณ ประธานมี นะ ข่าวดีจะมาบอก คือพอดีมีรุ่นพี่สภากูคนหนึ่งเขาเป็นโปรดิวเซอร์อะแล้วเขาหานักร้องไปออดิชั่นอยู่ กูเลยว่าจะมาชวนมึง จะให้กูทิ้งเพื่อนไปฉายเดี่ยวว่างั้น ใจเย็นดิโปรเจกต์มันเริ่มตั้งปีหน้า เพื่อฟุกมึงก็จะได้การันตีว่าหลังจากเรียนจบมึงมีงานทำแน่นอนเนี่ย ถ้ากูไปนะ กูก็ต้องซ้อม แล้วใครจะช่วยดูแลร้านแทนม้ากูอะ ลากมันไปเลยลูก ไม่ต้องห่วงทางนี้พอมันดังนะ ม้าจะเกาะมันกินสักที โอ้โหม้า ไม่อ่ะ เรียนร้องเพลงไม่ต้องเรียนที่ไหนไกลเลยเรียนกับคุณแม่ คุณแม่ร้องเป็นนักร้องเก่งมาก มึงคิดว่ากูทำได้ปะวะ กูไม่สงสัยในตัวมึงเลยว่ะแล้วมึงอ่ะคิดว่าทำได้ปะ ลองดู กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าวงการเนี้ยไม่จะแค่ไหนกันวะ โอ้เด็กมันสู้ โหล ตื่นยังเรามีนัดจ็อกกิ้งกันนะ มึงไปแจมกับท่านผู้ว่ารอเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้กูตามไปนะ เจอกันผู้ว่าตกลงนี่เป็นโรงเรียนในกรุงเทพหรือโรงเรียนต่างจังหวัดเนี่ยเริ่มงงแล้ว ไอ้การไปได้แล้ว เจอท่านผู้ว่าอยู่กรุงเทพนะ เร็วๆไป ขอ10 นาที ไม่ได้ ไปเร็ว ไว้ เร็วๆสายแล้ว เหมือนอุ้มเด็กเลยอะ ตีน ไอ้ตีนพากินน้ำก่อนได้ปะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย วิ่งก่อน ตีนหยุด ขอกินน้ำก่อน นะ น้ำนิดนึงเดี๋ยวก็แตก ขอบคุณครับ อยากได้ก็ ก็ มา ไม่ เว้ย ใช่นะจ๊ะเป็นโอ อะไร ซี กับกูนะมานี่ไอ้เต้นเฮ้ยเต้นโอ้ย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  อีกัน
มึงอ่ะทำกูตะคริวขึ้นเลยเนี่ย น้ำไม่กินเลย อืม จะให้กูนั่งกินอย่างนี้จริงเหรอ ฮะ ละครเวอร์ สดชื่น พี่ตินไม่เขินตัวแตกไว้เลยนะ อ๋อเจ็บขาเจ็บขา เฮ้ย เอ้า ไหนวอร์มเสียงหน่อยดิ โอ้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  เอาไว้ถึงนี่ มา โอ้ เอาอีก โอ้ เอาไว้ถึงนี่เลย โอ้ ใส่ท้องนี่เร็ว โอ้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  อีก โอ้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 เข้าใจยัง เดี๋ยววันนี้จะมีเพื่อนมาติวด้วยนะ โรงเรียนเดียวกับปอเนี่ยแหละ มาแล้วจ้า เอ้ามาขอบคุณครับมา ขนม แล้วไว้กันนะครับ อ๋อ มันออกไปซ้อมร้องเพลงแต่เช้าแล้วอะไม่รู้ว่าจะกลับมากี่โมง ตอนแรกมาก็นึกว่าไปกับพวกปอซะอีก เปล่านะครับ เหรอตามสบายนะลูก ครับโอ้ครับ เอ้า เอา ไอ้ปอ เอ้าไอทิวมึงมาติวเหรอ เออ ดีเลยเมื่อกี้พี่เขาเมื่อบอกว่า จะมีเพื่อนที่โรงเรียนเรามาติวด้วย ดีเลย เรียนได้เยอะจะได้สนุก ก็กูนี่แหละมึงงงอะไรเนี่ยกูดีครับ มึงงงอะไร คิวปอเหรอ กูงงอะไรกูงงอะไร แหมผม อันนี้เป็นการบ้านลองเอาไปทำดู แล้วมาส่งพรุ่งนี้ ได้ครับ พี่เอารถมอไซค์มา มีใครจะติดรถกลับไหม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแม่ผมมารับ บ้านผมอยู่นี่เองพี่ โอเค งั้นเจอกันคราวหน้า ได้ครับ ดีครับ ดีครับ คิวปอเหรอคิวปอ มึงมาติวแบบนี้ไม่ซ้อมฮาวเวฟเหรอวะ นั่นดี คือถ้ากูอยากแข่งอ่ะ กูต้องขอแม่เลิกติวอ่ะ แต่ติดอยู่นิดเดียว แม่กูยังไม่รู้เลยว่า กูอยู่ชมรมดนตรีอ่ะ กูว่าไม่นิดนะทำไมไม่บอกเขาไปอ่ะ แล้วจะให้กูบอกเขายังไงอ่ะ แม่ครับ ปอแบบขอเลิกติวนะ ปออยากมาแข่งดนตรีอ่ะ อย่างเงี้ยได้เหรอ เออ ถ้าเป็นลูกกูก็คงเหวอแหละ ถ้ามาขออะไรแบบนั้นอ่ะ แต่กูแค่เสียดายแทนมึงอ่ะ กูหมายถึงว่าที่อาการมันเคยพูดไง ว่าชีวิตมปลายมีแค่ครั้งเดียว อยากทำอะไรก็รีบทำโอกาสสุดท้ายของมึงแล้วนะ ชีวิตว่าไปเป็นแค่ครั้งเดียวก็ต้องรีบสอบเหมือนกันนะ ฉันไม่เคยกูขออีกรอบได้ปะ พอแล้ว มึงซ้อมมาเยอะแล้ว มึงเชื่อกูดิ มึงทำได้เว้ย เอาจริงนะ กูแม่ง จะถึงวันออดิชั่นอยู่แล้วอ่ะ นึกภาพตัวเองเป็นศิลปินไม่ออกเลยว่ะ ยังพอมีเวลาอยู่ มึงอยากเห็นภาพใช่ปะ ไงครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการป่าเต้น ป่าตินนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับนักร้องชื่อดังนะครับ คุณกันวงชินชิล่าครับ ครับสวัสดีครับป๋า คำถามแรกเลยนะครับ ครับ อะไรคือจุดเริ่มต้นของการที่คุณกันน่ะเข้ามาในเส้นทางดนตรีเหรอครับ
ราะว่าผมทำอะไรอย่างอื่นไม่เป็นครับป๋า ดูดิ ม้าผมเขาอยากเป็นนักร้อง แต่ที่บ้านเขาไม่ให้อ่ะก็เลยไปมีแฟนเป็นนักร้องแทน ครับ ป้าผมเขาเป็นนักดนตรีกลางคืนเขาฝันอยากเป็นศิลปินชื่อดัง แต่ยังไม่ทันได้ออกเทปเลยป้าผมเขาก็เสียไปก่อน ผมเลย อยากสารฝันให้ป้ากับหมาครับ ซาบซึ้งมากเลยนะครับเนี่ยแต่ผมได้ยินมาว่ามันมีคนคนหนึ่งเนี่ย พยายามจะยุบชมรมคุณอยู่ตลอดเวลาเลย นั่นสิ ใช่ไหมครับ อยากจะซัดหน้าอีกทีหนึ่ง ใจเย็นใจเย็นผมมีอีกคำถามหนึ่งทำไมคุณถึงยังต่อสู้กับเขาอยู่ตลอดเวลาครับเนี่ย ก็เป็นเพราะมันนี่แหละ ผมอยากแก้แค้นมัน พอคิดดูอีกที ต้องขอบคุณมัน ถ้าไม่ได้มันคอยช่วยเหลือ คอยให้กำลังใจ ผมก็ไม่ได้มานั่งตรงนี้ ต้องขอบคุณมันนะครับ สัมภาษณ์เข้าตัวนี่หว่าปะตินเนี่ย เอ้า หมดแล้วเหรอ เข้าตัวเอง ป เขิน ก เอ ติ ง เขาจะมีคำถามสุดท้ายแบบไม่ถามไม่ได้อะ ฝั่งนี้ ผ มัน ม ร้อง ได้ ให้ ข่าว ถาม มา นะ ว่า ชมรมคุณเนี่ย มีกฎว่าห้ามมีแฟนใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมก็เลยจะถามว่า หลังจากจบฮอตเวฟเนี่ย คุณได้มองใครไว้อย่างครับ อยากรู้ทำไมฮะ คุณได้ เอ้าม องใครไว้อ กู ย่างครับ กูนึกว่ามึงจะถามเรื่องดนตรี แค่ถามเฉยๆเอง หรือว่าคุณมีมองใครไว้อยู่แล้ว มีอะไรอยากบอกผมไหมครับเนี่ย โอ้ยไม่ตอบไม่ได้มีเขิน ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวกูต้องไปแล้วเดี๋ยวสายเฮ้ย Wrath of War มึงมาได้ไงเนี่ยไอ้สาว พี่เขาชวนกูมาเป็น MC อ่ะ แล้วมึงอ่ะ มาทำอะไร กูมาแข่งแรปแบทเทิลหน่อยดิทำไมคิดว่าจะหนีกลับบ้านเหรอ ดูถูกกูกันไปแล้ว มึงหาเรื่องกูเหรอ ฮะ ได้ เจอกันในงานไอ้สาว วันนี้ตินน่าจะกลับสายหน่อยอะครับแม่ งานสภามันยังอยู่เยอะเลยอะครับ ครับ มาทำอะไรที่ GMMTV ค จ้ะ รับ เดี๋ยวตินรีบกลับนะครับ อ๋อพาน้องกันมาออดิชั่น เฮ้ย เป็นไงบ้างมึงเขียวปะ โคตรตื่นเต้นเลยว่ะ เชี่ยลองจับมือดิมันยังเย็นอยู่เลยอ่ะเห็นปะ เย็นจริง
แล้วเป็นอย่างที่ซ้อมปะเนี่ย ไม่วะ ดีกว่าที่ซ้อม ไม่ผิดเลยเว้ยรอบเนี้ย ตรงทุกโน้ต ขอบใจมึงนะเว้ย ที่ช่วยกูซ้อมอ่ะ สวัสดีครับ พี่ก เพื่อน อ ผ ล์ฟ มเป็นไงบ้างครับ ตัวละครลับ ดีสุดในรุ่นมปลายที่พี่เจอเลยมั้ง งั้นอย่างนี้เพื่อนผมก็เป็นศิลปินได้แล้วสิครับ คือมันก็มีพวกปีหนึ่งปีสองที่เขาเก่ากว่าเราเดบิวต์อยู่นะ เอาหน้าไม่เป็นไร ไปซ้อมไปอีกเยอะๆ แล้วปีหน้ามาออดิชั่นใหม่เดี๋ยวพี่รอนะ การไม่เป็นไร อืม เดี๋ยวค่อยไปปีหน้าก็ได้ ไม่เป็นไร โอเคพี่หน้าพี่หน้า โอเคครับผม ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่งาน Lab of War นะครับผม แล้วคู่ที่ 2 ของเราเป็นใครครับ คนต่อไปนะครับ เป็นน้องใหม่ของวงการเรา ซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนของผมเอง ว้าว ว้าว ขอเสียงปรบมือให้กับพันแรปหน้าใส ขวัญใจสายตีวิน AKA วินนี่เดอะโฟ ผมว่าเราไม่เสียเวลากันดีกว่า ขอเสียงปรบมือให้กับรองแชมป์เก่าของเรานะครับเล็กซิเฟอร์ เฮ้ยน้องเหม่งกูที่น้องเลือกก่อนว่าจะเปิดหรือตามดีอะครับ มาแล้วครับแปดพี่เปิดก่อนเลยครับ เล็กซิเฟอร์พร้อมไหมครับ พร้อมครับผมจัดมาเลย ถ้าพร้อมแล้วบีดมา เล็กซิเฟอร์เฮ้ยไก่อ่อนทำไมเราก็กลับไปดิสิ่งที่มึงพูดกูไม่เข้าใจสักนิด มึงแม่งพวกวันนบีอาติกูยกให้มึงคำหนึ่ง piece of shit คิดว่าเก่งไม่มีรับโฟโฟแต่เป็นแอคแต่โกโก้ที่สินับความคิดงงๆให้เก่งว่าขึ้นมาโชว์รับโอ้โหโหมึงมาฟังว่าเราขอเสียง So we live from the land of the dead. Let's send people to hell's net. Let's traveling from the land of the dead. ครับผม ใจเย็นก่อน ยังไงครับ น้องหมีภูพร้อมหรือเปล่าครับ ไหวเปล่าครับ พร้อมครับ อ่ะ ถ้าพร้อม บีดมา โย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 เดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งโง่เดี๋ยวฟังเรื่องเพื่อนผมก่อน เพื่อนผมเนี่ยมันโดนพ่อใช้ไปทำงานใช่ไหมแต่แม่งเนี่ยดันโดดงานแล้วก็ไปเล่นเกม แต่เด็กติดเกมคนนั้นอ่ะมันกล้าที่จะมายืนกับเราตรงนี้ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วปะเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงกวนตีนกูเหรอ อ้าวนี่จะรออะไรอ่ะ อ้าวบีบมา Let's go ดิเจฟิลิป ดูที่กระตุ้นเนี่ยต้องโยโมโห
กูขอโทษนะมึง กูไม่น่าพามึงมาเลยว่ะ ไม่หรอก อย่างน้อยอ่ะ มึงก็ทำให้กูได้รู้ว่า กูอยู่ตรงไหนของวงการเนี้ย มึงอย่าคิดอย่างนั้นดิ มึงไม่ได้ไม่เก่งนะเว้ย มันอาจจะแค่มีคนเก่งกว่ามึงแค่นั้นเองอะเดี๋ยวปีหน้าเป็นปีของมึงแล้ว แล้วถ้าปีหน้า มีคนที่เก่งกว่ากูอะแต่บางทีอ่ะ กูแม่งอาจจะเก่งไม่พออะที่จะอยู่วงการเนี้ยไม่ฝึกใหม่ กูโอเค เดี๋ยวปีหน้า กูฝึกใหม่ก็ได้ เล่นดีเนาะจะลองแล้วอะ เฮ้ยกัน ไม่เป็นไรแล้วนะ ปลอดภัยแล้ว กันถึงแล้วเลยนะไม่เป็นไร ชื่อร้านนมโรงเรียนน่ารักจังเลย เป็นไงบ้างอะ เอ่อไม่ผ่าน แต่ก็ดีแล้วแหละ การรู้สึกว่าไม่ค่อยซิงกับที่นั่นเท่าไหร่อ่ะ หมอ กินอะไรมายังอะมาทอดไข่ให้เอาไหม โอ้ยไม่เป็นไรมากันไม่หิวอ่ะ เดี๋ยวกันไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ ขอบใจมากนะวันเนี้ย งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเอาจริง กันมันไม่โอเคใช่ไหมมาถามจริง มันลูกป้าจริง มาในการช่วยเก็บนะ อืม กันว่าจะลองสมัครสอบคณะบริหารดูอะ อ้าวแล้วไอ้คณะดุริยางค์อะไรนี่ไม่อยากเข้าเรียนแล้วเหรอ ก็ถ้าสมมุตินะ กันเป็นผู้บริหารใส่สูทผูกไทยม้าจะได้เอาไปอวดป้าข้างบ้านได้ไง เป็นพ่อม้าเหรอ เป็นเพราะกันเองนี่แหละ กันไม่สามารถดูแลม้าได้ด้วยสิ่งที่กันรักอะถ้าป้ารู้นะว่าการมันห่วยอะป้าต้องผิดหวังในตัวกันมากๆแน่เลย แล้วกันจะมีความสุขเหรอลูก ฉันไม่รู้จะทำยังไงอะมา ฉันจะ
ดีที่สุด มากมายรักต้องเป็นเช่นไรวันนี้เธอบอกว่าเธอตอบไม่ได้เลยถ้อยคำหลอกลวงที่ใครต่อใครคอยแต่งเติมเรื่องจริงของรักไปอาจทำให้ใจเธอหวั่นไหวขอเธออยากรู้รัก หัว คือ เคลือ สิ่ บ ง ท ใด อง รู้สึกแล้วก็เป็นเรื่องของใจเชื่อใจตัวเองสักครั้งอย่างความรักที่สั่งให้ฉันมีเธอให้ฉันมีแค่เพียงแต่เธอเท่านั้นเป็นเหตุผลหนึ่งเดียวที่ขอยืนยันคือฉันรักเธอไม่มีเงื่อนไขใด เฮ้ยพีค ไม่มีใครนิยาม ไม่คิดว่าจะเอาฟอร์ดมาร้อง หรือกฎเกณฑ์ที่ต้องตามยามที่เธอลองให้รักบอกหัวใจตัวเองถ้อยคำหลอกลวงที่ใครต่อใครคอยแต่งเติมเรื่องจริงของรักไปอาจทำให้ใจเธอหวั่นไหวขอเธออย่ากลัวรักคือสิ่งใดรู้สึกแล้วก็เป็นเรื่องของใจเชื่อใจตัวเองสักครั้งอย่างความรักที่สั่งให้ฉันมีเธอให้ฉันมีแค่เพียงแต่เธอเท่านั้นเป็นเหตุผลหนึ่งเดียวที่ขอยืนยันคือฉันรักเธอรักคืออะไรคงต้องเรียนรู้กันไปไม่ว่าสุขหรือทุกข์ใจปล่อยให้มันเกิดขึ้นเองอาจต้องพึ่งโชคชะตาอาจจะต้องภาวนาอาจต้องพึ่งการเวลาฉันยังคงเฝ้าตามหาคำว่ารักเหมือนในเพลงปล่อยให้มันได้บรรเลงสักวันคงรู้เองให้มันเป็นไปเถอะ สอบตรงข้าม อย่างความรักที่สั่งให้ฉันมีเธอให้ฉันมีแค่เพียงแต่เธอเท่านั้น โอ้โห ที่ขอยืนยันคือฉันรักเธออย่างความรักที่สั่งให้ฉันมีเธอให้ฉันมีแค่เพียงแต่เธอเท่านั้น สุดอะไม่เคยคิดว่าจะเอาเพลงฟังของซิงคูล่ามามิกซ์ด้วยแบบเนี้ย ไม่มีเงื่อนไขใดไม่มีใครนิยามหรือกฎเกณฑ์ที่ต้องตามยามที่เธอลองให้รักบอกหัวใจตัวเอง พี่ติ๊กครับ นี่เป็นไทม์ไลน์ตัวใหม่ของกีฬาสีครับ ไม่ติดดีมากเวลีกู เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ดูเลยนะ พี่ไว้ใจเองไง งานแม่งออกมาดีมากเว้ย วันนี้มึงกลับได้เลย ไปกลับโอ้คนแล้วทำงานกัน วันนี้นะครับ พี่ขอตัวก่อนนะครับ แหมอารมณ์ดีเชียวนะมึง ใช่สิไอการมันกลับมาลุยต่อนี่ เออดิ นี่กูได้ไม่เครียดไปสักพักนึงแล้วเนี่ย ไอ้ประธาน มีอะไร ก็คือเมื่อเช้าอ่ะกูเพิ่งส่งไปสมัครคอนเวนต์มาแล้วทีนี้มีคนโทรมาบอกกูว่าน้องลืมแนบไฟล์นะพอกูจะส่งไฟล์ไปใหม่อ่ะเน็ตแม่งก็เสือกล่มกันหมดเลยอ่ะที่นี่ก็ไม่มี Wi-Fi ว่ะเน็ตก็ล่มเหมือนกันอ่ะอีก10 นาทีอ่ะจะปิดรับสมัครแล้วอ่ะ เฮ้ย มันเหมือนจะมีที่สระว่ายน้ำอ่ะ มันจะมี Wi-Fi อยู่ ตรงดีปะมันมีแต่มันอ่อนมากเลยอ่ะ มึงลองไปตรงนี้ดู มีปะสงสัยเราเตอร์แม่งอยู่ชั้น 2 แน่เลยว่ะ
จะหมดเวลาแล้วอะไปหาบันไดมาดิ กันกูไม่ไหวแล้วเร็ว เฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้วติด ๆเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยฉากนี้นี่เอง เจ็บได้แล้วแหละเนาะ ได้แล้ว ขอบใจนะ กูทำให้มึงขนาดนี้เนี่ยมึงต้องได้แชมป์แล้วนะเว้ย หมายถึง เรื่องที่มึงไปบอกมากูอะว่ากูไม่โอเค ขอบใจนะ กูก็ขอบใจมึงเหมือนกัน เรื่องอะไรวะ ก่อนหน้าเนี้ยกูไม่รู้เลยเว้ยว่ากูจะเป็นหมอทำไม กูรู้แค่ว่าแม่กูอยากให้กูเป็น แต่หลังจากที่กูได้มาช่วยมึง ได้มาดูแลแม่มึง กูก็ว่า เป็นหมอก็ดีเหมือนกันนะ จะได้เชิญสามแม่เนื้อด้วย ดูแลคนที่เรารักด้วยอะ พูดแบบนี้เหมือนมึง มีคนที่ชอบแล้วเลยอะ ไม่มี กูไม่เชื่อ บอกมา ไม่มี ใช่ ไม่มีไง ทำไมบอกไม่ได้วะ ก็มึงยังแข่งคอนเวย์ไม่จบนี่ อุ้ยเผลอแล้วเผลอแล้ว แล้วเกี่ยวอะไรกับฮอตเวฟวะ ก็ชมรมมึงมีกฎห้ามมีแฟนนี่ หรือว่าที่มึงชอบมายุ่งกับชมรมกูอะเพราะคนที่มึงชอบอะ อยู่ในชมรมเหรอ รู้งี้แล้วอ่ะ มึงโอเคปะ นี่เพิ่งครึ่งทางเองไม่ใช่หรอ เดี๋ยวแล้วอมยิ้มมีความสุข กูจะให้พวกมึงอ่ะเขียนเพลงมา1 เพลง แล้วมาจับฉลากกัน และเพลงที่เอาไปออดิชั่นได้ ทำอะไรวะ กูฟังเพลงแล้วตีความในออดิชั่นอยู่อ่ะ ถ้าทำเป็น MV เลยอ่ะ จะน่าสนใจกว่า ให้กูช่วยปะล่ะ นี่เป็นคำถามของนักจิตวิทยาเลยนะเว้ย เพื่อให้คนรู้จักกันอย่างลึกซึ้ง ไอทิวมันเอามาให้กูลองเล่นดูอ่ะ ถ่าย MV อะไรอย่างเงี้ย จะได้ดูซีกันจริง ถ้าวันหนึ่งเรา2 คนเป็นเพื่อนสนิทกัน มึงอยากเตือนอะไร ให้กูรู้ไว้ก่อน ๆ จริง ๆ แล้วอ่ะ กูชอบมึงมาตลอดเลยนะเว้ย ดีมาก EP นี้ผมว่ากลมกล่อมมากเลยนะ เห็นคุณผู้กำกับเขามาโพสต์ลง Twitter อยู่ว่าเขากังวลว่ามันจะดราม่าแล้วมันจะโอเคไหมสำหรับเรารู้สึกว่ามันกลมกล่อมมากนะสำหรับเรารู้สึกเป็น EP หนึ่งที่กลมกล่อมดีแล้วรู้สึกว่ามีการพูดถึงหลายๆพาร์ททางมิติของครอบครัวมิติของคนที่รักกันในหลายรูปแบบนะแม่รักลูกลูกรักพ่อลูกรักแบบรักพ่อแม่ของตัวเองนะครับผมถึงความรักของเด็กๆที่ด้วยกันเองความรักของเพื่อนนะครับความรักหลายๆรูปแบบที่มันเกิดขึ้นอยู่ใน EP เดียวสำหรับเรารู้สึกเขาเก็บครบถ้วนมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นดราม่าที่มันไม่หนักจนเกินไปแต่เป็นดราม่าเพื่อนำไปสู่บทที่มันโตขึ้นดราม่าเพื่อนำไปสู่คอนฟลิกต์บางอย่างดราม่าบางอย่างการน้ำตาความเสียน้ำตาบางอย่างเพื่อนำไปสู่ปลายทางที่มันเป็นการก้าวต่อไปของตัวละครอะไรเงี้ยไม่เหมือนตัวละครมันเหมือนกับว่ามันยังหาจุดมุ่งหมายไม่เจอแล้วประเด็นเรื่องอะไรที่ทำให้ตัวละครมันหาจุดหมายปลายทางของมันเจอหรือไปต่อได้มันก็คือคนมันต้องเกิดปัญหารู้สึกว่าทุกๆครั้งที่คนเราเก่งขึ้นโตขึ้นพัฒนามากขึ้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มันต้องมีจุดที่เขาเรียกว่าจุดของหน้าผาเขาเรียกว่าคุณยืน stand by in the edge of the cliff นะครับเหมือนกับว่าคุณยืนอยู่ริมขอบหน้าผาหมายความว่าคุณกำลังจะตกหน้าผาอยู่แล้วอ่ะมันเหมือนไพ่เดอะฟูลของไพ่ยิปซีอะครับผมคือคุณกำลังยืนอยู่บนหน้าผาคุณมีทางเลือกคือคุณจะไปต่อคุณจะกระโดดข้ามไปได้หรือคุณจะต้องตกหน้าผาตายไปคนเราจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่ยืนอยู่บนขอบหน้าผานะครับเพราะฉะนั้นคือความรู้สึกคือแบบ
ตอนนี้คือตัวละครแต่ละคนมันก็จะมีเรื่องของแต่ละคนที่มันเกิดขึ้นเนาะแต่ละคนมีปัญหาของแต่ละคนทุกคนก็มีปัญหาที่ต้องไปจัดการแต่เมื่อทุกคนสามารถผ่านปัญหาของตัวเองมาได้แล้วอะทุกคนจะตัดสินใจได้ว่าฉันควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือฉันจะตกหน้าผาตายไปซึ่งเรื่องก็โฟกัสที่ตัวละครของตัวกันเนาะคือกันเนี่ยยืนบนขอบหน้าผาชั้นเลยเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเหมือนจะเทหมดแล้ววงก็เหมือนจะแตกแล้วเหมือนต้องดิสแบนแล้วเหมือนต้องยุบวงแล้วตัวเองก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อไปตัวเองก็มีความฝันที่จะก้าวต่อไปนะแต่จะก้าวต่อไปได้หรือเปล่าแล้วก้าวครั้งนี้มันจะพลาดหรือเปล่าจะตกหน้าผาตายไหมแล้วเผอิญว่าแม่ของตัวเองก็ดันป่วยอีกก็ต้องเป็นห่วงแม่อีกแม่มีภาระต้องรับผิดชอบมีภาระหนี้แต่เริ่มไม่ได้โฟกัสตรงนั้นนะว่าแบบว่าแม่ติดหนี้หรือเปล่าไม่ได้โฟกัสแต่รู้สึกว่าเขาพยายามจะมีแบบพวกบินใบเสร็จต่างๆมาให้เห็นว่าเฮ้ยแม่มีภาระต้องใช้จ่ายว่ะถ้าแม่ป่วยขึ้นมาแม่ไม่มีแรงทำงานจะทำยังไงทุกวันนี้คือแม่ต้องใช้แรงตัวเองทำงานถ้าวันนึงไม่มีแรงทำงานเราจะหาเงินจากไหนมาเลี้ยงดูครอบครัวเรารู้สึกว่าเขาก็กังวลในเรื่องว่าเฮ้ยเขาเก่งพอที่จะดูแลครอบครัวได้หรือยังตัวเขาเองตอนนี้ไม่เก่งพอแบบนั้นแล้วเขาทำยังไงดีแล้วสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้ความฝันของเขามันจะพาเขาไปสู่ปลายทางที่มันมีความสุขจริงหรือเปล่าปลายทางที่เขาจะเลี้ยงดูแม่ได้จริงหรือเปล่าสำหรับเรารู้สึกว่าคำถามแม่มันเป็นคำถามของวัยรุ่นมากๆวัยรุ่นที่บางคนไม่ได้เคยคิดนะเอาพูดอย่างนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าคนที่เกิดมาในบ้านที่มีกระตังพ่อแม่หาเงินได้นะครับผมพ่อแม่มีเงินที่จะเลี้ยงดูปูเสือคุณจะไม่ได้เคยคิดเรื่องพวกนี้หรอกคุณก็จะโฟกัสแต่เรื่องที่คุณมีความสุขไปวันๆกับความสุขของคุณหรือกับปลายทางของคุณว่าคุณจะทำอะไรคุณจะเป็นอะไรหรือบางคนที่มีอันจะกินหน่อยนะครับผมบ้านมีตังค์หน่อยก็อาจจะคิดแต่ว่าฉันจะเป็นอะไรดีความฝันของฉันคืออะไรคุณสามารถทำตามความฝันของได้ด้วยพื้นฐานชีวิตของคุณที่มันดีแต่ตัวละครของกันเป็นตัวแทนของตัวละครของคนที่เขาไม่ได้พื้นฐานชีวิตดีมาก่อนนะครับพ่อก็เสียไปแล้วแม่เป็นเหมือนกับว่าซิงเกิลมัมนะครับดูแลลูกมาคนเดียวหาเงินหาทองเพื่อดูแลลูกแต่แม่เขาก็มีความฝันเหมือนกันที่อยากจะให้ลูกมีความสุขในแบบของเขาคือต่างกับบางบ้านด้วยซ้ำบางบ้านเนี่ยเขาจะกดดันลูกว่าลูกเขาต้องเก่งนะลูกต้องเรียนให้ดีนะลูกต้องไปเรียนคณะที่ดีกว่านี้นะไม่ใช่มาเต้นรำทำเพลงมาร้องเพลงอะไรแบบนี้ซึ่งมันหาเงินไม่ได้อยากจะให้ลูกได้เรียนหมอเรียนนักบริหารเรียนการเงินเรียนอะไรก็ตามที่หาเงินมาจุนเจือครอบครัวได้เพราะแม่ไม่มีตังค์แม่ไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นแต่ไม่ใช่แม่ของการเป็นแม่ที่อยากจะเติมเต็มความฝันลูกเขารู้แหละว่าปลายทางอาจจะมีความเจ็บปวดรวดร้าวอาจจะไม่ได้สมดังหวังแต่เขารู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ลูกชอบนี่นั่นคือสิ่งที่ลูกมีความสุขฉันก็อยากจะให้ลูกไปถึงปลายทางที่มีความสุขเพราะว่าอย่างน้อยพ่อไม่เคยทำสำเร็จฉันก็อยากจะดันลูกฉันให้ทำสำเร็จเหมือนที่พ่อเขาเคยฝันไว้แต่ลูกเขากลับมองว่าสิ่งที่เขาทำมันอาจจะไปถึงตรงนั้นไม่ได้หรือเปล่ามันอาจจะทำเป็นภาระกับแม่หรือเปล่าซึ่งเราบอกไม่ได้หรอกว่าสิ่งนั้นมันจะดีหรือมันจะไม่ดีนะครับทุกคนมันมีสิทธิ์ในการเลือกของตัวเองว่าเราจะเลือกพอแค่นี้เราเลือกทางที่จะเซฟกว่าหรือเลือกทางที่จะเสี่ยงกว่าหรือเลือกทางที่จะเป็นความฝันของเราหรือจะทิ้งความฝันเพื่อคนที่เรารักคือแต่ละคนมีวิธีการเลือกของตัวเองที่มันแตกต่างกันถามว่าสำหรับเรานะในการมองไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะครับแต่เมื่อคุณเดินทางตรงนั้นไปแล้วอะคุณต้องพร้อมที่จะทำตามทางนั้นให้มันดีที่สุดนะฮะมันเหมือนกับว่าถ้าคุณทิ้งความฝันของคุณแล้วคุณสมมติว่าการจะเลือกทางบริหารน่ะแต่ถ้าคุณเลือกทางบริหารด้วยคุณไม่ชอบแล้วคุณไม่ตั้งใจมันเรียนมันไม่ตั้งใจจะเป็นนักบริหารจริงๆไม่ตั้งใจจะออกมาทำงานหาเงินจริงๆสุดท้ายคุณก็เรียนมันไปเพื่อแบบนั้นแหละเพื่อสิ่งที่แค่รู้สึกว่าหนีจากความฝันตัวเองที่มันเสี่ยงแล้วไปสู่สิ่งที่รู้สึกว่ามันจะพาคุณไปสู่ในทางที่มีเงินแต่สุดท้ายคุณไม่ได้ชอบมันน่ะอะไรที่คุณไม่ได้ชอบมันน่ะคุณก็ทำมันได้ไม่ดีแล้วถ้าเป้าหมายคุณไม่ชัดเจนอ่ะมันก็จะพาไปสู่เป้าหมายที่มันไม่ชัดเจนไปเรื่อยๆแล้วมันสุดท้ายเราสำหรับเรานะทุกๆอาชีพมันมีปลายทางของมันมีทั้ง success มากหรือไม่ success หรือได้พอประมาณทุกๆคนมีเลเวลของมันเหมือนคนวิ่งแข่งนะฮะคนวิ่งมา 1,000 คนวิ่งมา 10,000 คนมันต้องมีแค่คนเดียวที่ชนะแต่เราจะเป็นคนเกาะกลุ่มบนเกาะกลุ่มล่างหรือเกาะกลุ่มรังท้ายมันอยู่ที่ว่าคุณจะอยู่กลุ่มไหนมันอยู่ที่ศักยภาพของคุณโอกาสของคุณหลายๆอย่างในชีวิตคนบางคนมันไม่จำเป็นหรอกว่าต้องเรียนในสิ่งที่ชอบแล้วจะได้ดีบางคนอาจจะเรียนไม่ชอบแต่กลับได้ดีก็มีนะฮะเราบอกอะไรไม่ได้เลยในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันดีที่สุดคือเราเลือกในสิ่งที่เราตัดสินใจว่ามันดีที่สุดแล้วแต่ในวัยอย่างที่ตอนที่เป็นเด็กเนี่ยบางทีมันตัดสินใจพลาดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีประสบการณ์มากพอเราเลยถ้าเป็นเราถ้าจะให้คำแนะนำนะฮะหรือเป็นครูแนะแนวแล้วกันนะครับเหมือนที่เขาพูดกันตอนแรกเนี่ยสำหรับเรานะเวลาเราไปไกด์เด็กหรือว่าเราไปสอนเด็กอะสิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือว่าทุกๆคนมีความฝันในทางเรื่องของตัวเองถ้าทุกคนพร้อมรู้สึกว่าพ่อแม่โอเคกับสิ่งที่เราฝันทุกคนไปตามความฝันของตัวเองก่อนเลยเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะล้มยิ่งล้มเร็วคุณยิ่งเปลี่ยนได้เร็วคุณยิ่งแก้ตัวได้เร็วคุณยิ่งหาโอกาสใหม่ได้เร็วแต่ถ้าคุณมีคอนดิชันเงื่อนไขว่าการไปตามความฝันของคุณมันต้องใช้เงินใช้ทองใช้ปริมาณทรัพย์มากมายที่พ่อแม่คุณต้องสนับสนุนคุณก็ต้องกลับมานั่งคิดใหม่แล้วแหละว่าความฝันของคุณน่ะควรจะไปทางนั้นต่อ
ที่ทำให้พ่อแม่เราลำบากหรือเราก็จะยอมที่จะทิ้งความฝันเราไปบ้างแล้วทำตามอะไรที่เราถนัดหรือทำตามอะไรที่เรามีความสุขมากพอแต่ถ้าเปลี่ยนความสุขของเราเป็นพ่อแม่พลังงานมันจะบวกมากๆเราอาจจะทำบางสิ่งเพื่อพ่อแม่เราได้ก็ได้นะครับผมเราเชื่อว่ามีหลายคนที่เป็นแบบนี้นะครับผมที่เราเห็นอยู่นะบางคนไม่ได้ทำสิ่งตัวเองชอบหรอกแต่บางคนไปทำสิ่งที่อาจจะเป็นเซฟโซนของตัวเองอาจจะเป็นสิ่งที่ปลายทางมันมั่นคงของตัวเองเพื่อคนที่เรารักเราว่ามันไม่ผิดนะครับเพราะความฝันของคุณไม่จำเป็นต้องเป็นตัวคุณก็ได้ความฝันของคุณเป็นคนที่คุณรักก็ได้เราเลยมองว่ากันไม่ได้ผิดที่กันจะทำเพื่อทำเพื่อแม่เพราะฉะนั้นถ้าแม่ไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาทำในสิ่งนี้อีกต่อไปอ่ะเราเชื่อว่ากันจะเดินตามไปทางในสิ่งที่เขาทำเพื่อแม่ของเขาแต่เพิ่นว่าแม่ของเขาก็รู้แหละว่าลูกเขาจะเป็นคนแบบนี้ลูกเขาเป็นคนกังวลเขาเลยมาถามตัวตินว่ากันเขาไม่สบายใจเรื่องนี้ใช่ไหมพอแม่เขารู้เนี่ยเขาก็เลยปลอบประโลมลูกแล้วก็มองว่าเชียร์อัพลูก encourage ลูกว่าลูกควรจะไปเจอในสิ่งที่ดีกว่านี้สิ่งที่เป็นความฝันของลูกเป็นความที่เขาตั้งใจไว้แต่แรกนี่คือการเป็นนักร้องแล้วเราเชื่อว่าเขามีศักยภาพมากพอเนาะเป็นนักร้องไปร้องไปออดิชั่นเนี่ยดีที่สุดในรุ่นเนี่ยโหมันไม่ธรรมดาแล้วมันต้องเก่งแล้วแหละแต่แค่มันรอโอกาสเฉยๆที่จะเข้ามาหาตัวน้องกันนะครับผมก็รู้สึกว่าแม่เขาก็สนับสนุนไปในเวนั้นอย่างเต็มที่รวมถึงตัวละครตัวอื่นด้วยที่ประสบปัญหากันมาทุกคนก็มีเวของตัวเองอย่างตัวละครแบบตัวปออย่างเงี้ยบ้านรวยมากโหดีเป็นโนแกลนนะครับผมบ้านอลังการมากพร้อมทุกอย่างจะเรียนอะไรก็ได้เรียนได้เลยมีทรัพย์สมบัติพร้อมมากจะเรียนดนตรีเลยอะไรก็ได้งั้นดนตรีมันคือของเล่นๆของเขาอ่ะมันคือความสนุกของเขาในช่วงวันหนึ่งแต่ถ้าเขาจะทำตามความฝันทางดนตรีอ่ะเราว่าส่วนแม่เขาก็สนับสนุนคุณเต็มที่อ่ะไม่ต้องกลัวเลยว่าจะต้องเรียนฟิสิกส์หรือเปล่าต้องเป็นวิศวะหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ยบ้านสนับสนุนคุณตั้งแต่เล่นเปียโนแล้วอ่ะแสดงว่าตั้งแต่ day 1อ่ะพ่อแม่สนับสนุนคุณในการเล่นดนตรีแล้วถ้าคุณจะเอาการเล่นดนตรีเป็นการเล่นดนตรีเพื่อทำตามความฝันน่ะในการเป็นเล่นดนตรีฮอปเวทอ่ะแล้วรู้สึกว่าพ่อแม่น่าจะยอมนะเพราะมันคือความฝันในวัยเด็กแต่ถ้าหากคุณเอาดนตรีเป็นอาชีพหรือเอาดนตรีเป็นการเรียนในระดับมหาลัยอ่ะแล้วว่าอันนี้ต้องคุยกับพ่อแม่หนึ่งว่าพ่อแม่เขาโอเคหรือเปล่าเพราะว่าบ้านอาจจะมีกิจการใหญ่โตนู่นนี่อาจจะต้องให้มาเรียนอะไรมาสืบทอดกิจการที่บ้านก็ได้แล้วว่าแต่ละบริบทแต่ละบ้านมันต่างกันนะฮะส่วนอีกคนนึงก็สอบตรงผ่านนะก็กลับมานะครับผมอีกคนนึงเป็นแรปวอลพอรู้สึกว่าตัวเองไปทางแรปไม่ได้ไปทางนั้นไม่ได้จริงๆแต่มีเพื่อนที่คอยสนับสนุนอยู่นะเว้ยว่าเฮ้ยมึงทำได้ดีกว่านี้เว้ยถ้ามึงซ้อมเฮ้ยมึงทำได้ดีกว่านี้ถ้ามึงเก่งกว่านี้มึงทำได้ดีกว่านี้ถ้ามึงอยู่กับตัวเองมากกว่านี้ซ้อมมากกว่านี้แต่พอเขารู้ว่าตัวเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาควรจะกลับมาเป็นทีมไหมควรจะกลับมาหาทีมที่เรามีอยู่ไหมแล้วเพื่อนคนนี้ก็ดึงกลับมาหาทีมกันทุกคนตอนจบก็คือกลับมาหากันหมดนะฮะแล้วก็ตั้งทีมใหม่ซึ่งสำหรับเราเรื่องเขาไปโฟกัสที่น้องกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวตินจะมีส่วนร่วมในการที่คอยกระตุ้นความฝันของกันมากๆซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าเคมีความรักตรงนี้มันคือบวกมากๆคนเราจะยอมใจอ่อนให้กันคนเราจะรักกันมากขึ้นเนี่ยมันก็คือโอกาสตัวนี้แหละบางครั้งนะเราจีบคนหนึ่งแทบตายนะแต่ไม่มีโอกาสแบบที่ตินมีกับกันนะก็จีบไม่ติดนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าต้องบอกนะว่าเรื่องมันเขียนขึ้นมาให้ตินมีโอกาสในการที่จะอยู่กับกันแล้วก็โอกาสที่จะซัพพอร์ตกันได้แบบว่าตลอดเวลานะครับผมรวมถึงว่าเวลาที่เขาแบบไปช่วยเหลือกันนะมันเป็นโมเมนต์เล็กๆน้อยๆก็จริงแต่มันเป็นโมเมนต์ที่มันไม่ได้เกิดกับทุกคนแต่พอมันเกิดแล้วมันโซพาวเวอร์ฟูลมากๆใครจะคิดถ้าสมมติว่าเราเป็นคนนึงที่จีบกันแต่เราไม่มีคอนเนคชั่นที่จะไปพากันไปหาออดิชั่นวงดนตรีได้เลยเราก็อาจจะเป็นแค่เพื่อนที่คอยปลอบใจกันไปเรื่อยแต่ไม่ใช่ไงนี่คือตัวละครตินนะฮะตัวละครพระเอกของเราเขาก็จะมีคอนเนคชั่นที่พากันไปออดิชั่นได้ออดิชั่นกับพี่กอล์ฟนะครับออดิชั่นพอออดิชั่นไม่ผ่านปุ๊บเขาก็มีโมเมนต์ของเขาที่จะคอยปลอบใจรู้สึกว่าการที่จะจีบใครสักคนหนึ่งกันอยู่ใครสักคนหนึ่งมันต้องมีโอกาสจังหวะเวลาด้วยซึ่งมันพอเหมาะพอเจาะกับคู่นี้มากๆแล้วพอแบบความบังเอิญเนาะความขี้เขินของตัวละครอย่างพี่ตินเนี่ยสุดท้าย at the end ตอนจบก็เผลอหลุดปากไปนะว่าฉันจะจีบคนหนึ่งในนั้นและนั้นก็คือคุณอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสำหรับเรากันเขารู้สึกดีอยู่แล้วแหละกันเขารอกันเขาจ้องอยู่แหละกันเขารอเวลานั้นอยู่กันเขารู้สึกอบอุ่นเวลามีตินอยู่ด้วยตอนที่สัมภาษณ์ตอนที่แบบปะตินท้องเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่ากันเขาเขินมากกันเขาแบบรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าพูดไปมากกว่านี้ฉันจะเผลอใจคนนี้ไปเกินกว่านี้แล้วนะฉันต้องเก็บตัวอาการบ้างรู้สึกว่าตัวกันเริ่มแบบรู้สึกดีตั้งแต่ตอน EP 2อ่ะจนถึง EP 5ตอนนี้มันเริ่มมาขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้รู้สึกว่ากันมันต้องรู้สึกดีมากๆแล้วอ่ะแล้วมันรอแค่เวลาเฉยๆว่าเมื่อไหร่ใครจะพูดก่อนแล้วตอนนี้คือสำหรับเรานะความรัก2คนมันก่อตัวแหละแต่เส้นทางต่อไปคือความรักที่มันแน่นแฟ้นมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นเรียนรู้กันมากขึ้นสำหรับเราส่วนตัวละครมีพื้นที่การเรียนรู้ได้เร็วพอสมควรนะเทียบกับบางคนอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนี้ก็ได้นะครับบางคนอาจจะต้องใช้เวลาจีบมากกว่านี้ก็ได้ต้องใช้โอกาสมากกว่านี้ก็ได้แต่เพิ่นว่าเรื่องเขาเป็นพระเอกนายเอกเนาะมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละพระเอก2คนเขาก็ต้องจะจีบกันได้เรื่องมันก็ต้องเป็นแบบนี้คือต้องมีโอกาสมีจังหวะเวลาที่เหมาะสมให้2คนเขาได้คุยกันเราก็ไม่ติดหรอกเรื่องแบบนี้นะครับแต่สำหรับเราคือพอเขาร้อยเรื่องออกมาทั้งความรัก
ดราม่าปมตัวละครมันออกมาอบอุ่นแล้วมันละมุนมากและเพลงที่มันทรงพลังมากคือเพลงตอนท้ายคือมีความเป็นมิวสิควลเมื่อกี้ดูเหมือนนึกถึงอะไรนึกถึงเรื่องกลีใครเคยเรื่องกลีบ้างครับมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเอามิวสิกเข้ามาใช้แบบเป็นกึ่งมิวสิควลของเป็นซีรีส์ที่กึ่งมิวสิควลนะครับมีการร้องเพลงในซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้เพลงในการถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครซึ่งเมื่อกี้การเลือกเพลงฟังของซิงคูล่าที่แบบฟีเจอริ่งกับโอมค็อกเทลเนี่ยมาใช้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นการเลือกเพลงที่ดีมากๆเพราะเพลงเนี่ยตอนที่พี่ซิงร้องไว้อะมันจะเป็นเพลงที่เสียงแบบสูงมากแล้วก็เสียงลอยๆนิดนึงซึ่งเนื้อเพลงมันก็จะเหมาะกับคนที่กำลังแบบพรรณนาพร่ำถึงความรักอะไรบางอย่างที่มันเคยมีอยู่และจากไปหรือมันยังมีอยู่ตอนนี้นะฮะแต่สิ่งที่เขาเอามาร้องหรือ rearrange ใหม่เนี่ยมันดีมากๆตรงที่ว่าเขาเอามาทำแบบเป็นมิวสิควลตรงที่ว่ามันเป็นตัวละครบอกกับตัวละครคนหนึ่งพูดกับคนหนึ่งมันไม่ใช่คนหนึ่งกำลังพรรณนาถึงความรักแต่มันคือแม่กำลังพูดกับลูกด้วยประโยคแบบเนี้ยแล้วมันโซ powerful กว่ามากๆนะครับผมและพี่พิจิกาเนี่ยก็คือแบบถ่ายทอดมาได้ดีมากคือเขารู้สึกว่าเขาตีความเพลงนี้มันแตกมากๆเลยว่าแต่ละโน้ตแต่ละคำแต่ละเนื้อที่มันออกมามันมีความหมายของมันทำให้เราบางทีเราฟังรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เป็นเพลงฟังในมุมใหม่มากๆนะครับผมเป็นเพลงที่แบบเราไม่เคยคิดว่ามันออกมาเป็นแบบนี้ได้อะแล้วมันออกมาในแบบที่แบบว่าเฮ้ยเราตั้งใจฟังกับเนื้อของมันมากขึ้นนะปกติเราฟังเพลงนี้อยู่แล้วของซิงคูล่ารู้สึกว่าเราก็จะปล่อยใจไปกับเพลงนะฮะแต่เราไม่เคยละเอียดมันในแต่ละวรรคแต่พอเขาเอามาร้องทีละวรรคในเวลาที่มันเหมาะสมในฉากที่มันเหมาะกับเนื้อเพลงอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อเพลงมันตีความแบบนี้ด้วยหรอเนื้อเพลงมันทรงพลังขนาดนี้เลยหรอเนื้อเพลงมันมีเอฟเฟกต์ขนาดนี้หรอเมื่อกี้เกิดน้ำตาไหลนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเอฟเฟกต์ในเนื้อในคำพูดแต่ละคำจริงๆต้องยอมรับว่าพี่โอมแต่งออกมาได้แบบละเอียดกับคำมากๆนะครับผมแล้วตัวของตัวของพี่พิจิกาเนี่ยก็ถ่ายทอดมาได้แบบมีอารมณ์ที่มันแบบเหมาะเจาะพอเหมาะกันมากๆเหมือนแม่คุยกับลูกในประโยชน์ที่ว่าแม่เข้าใจแม่รู้ว่าความรักคืออะไรแม่ผ่านมาก่อนแต่ความรักที่มีต่อลูกก็มีเหมือนกันความรู้สึกคือแบบมันเป็นการบอกต่อกันน่ะแล้วมันแบบมันสุดแล้วมันดีมากแล้วฉากนึงที่ชอบคือฉากที่ตัวของกันมาซบอกของตินเนี่ยแบบกลัวว่ากันจะรถชนก็เลยดึงกลับมาแล้วก็คว้ามันความรู้สึกคือแบบมันเป็นโมเมนต์นะที่เราสึกว่าเวลาถ้าเราได้ซบอกใครสักคนหนึ่งเราได้ร้องไห้กับใครสักคนหนึ่งอะต่อให้ถ้าเป็นเพื่อนคนนึงจะต้องสนิทมากๆถ้าไม่ใช่เพื่อนก็ต้องเป็นคนรักแล้วแหละคือความรู้สึกคือมันแบบเราจะไม่ปล่อยความอ่อนแอของเราให้ใครสักคนหนึ่งถ้าเราไม่ไว้ใจนะครับผมเราจะไม่ยอมร้องไห้น้ำตาไหลซบอกใครสักคนหนึ่งถ้าเราไม่ไว้ใจว่าคนเนี่ยเป็นคนที่เราสนิทใจด้วยนะฮะอันนี้สำหรับเรารู้สึกว่านี่เป็นโมเมนต์ปลดล็อกบางอย่างนะให้ตัวละครกันเนี่ยเขารักในตัวตินมากขึ้นด้วยซ้ำที่ตินเป็นเหมือนไหลที่เขาซบแล้วก็ให้เขาร้องไห้ได้ให้เขาเสียใจได้ให้เขาระบายความทุกข์ของเขาได้ก็เลยชมว่า EP เนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีหลายๆประเด็นด้วยนะครับผมทีเนี้ยรู้สึกว่าเรื่องเนี่ยมันพยายามจะบอกว่าความฝันของเด็กมันสำคัญความฝันของตัวละครมันสำคัญนะทุกคนมีโอกาสที่ทำตามความฝันหรือเปล่าแล้วทุกคนคิดยังไงกับความฝันของตัวเองทุกคนก้าวต่อไปได้ไหมทุกคนเลือกทางไหนถ้าอินเคสของพี่นะพี่เล่าของตัวเองแล้วกันแล้วอยากรู้ของทุกคนเหมือนกันนะแต่อินเคสของเราเนี่ยเราก็เลือกทางที่เป็นทางที่เหมือนกับว่าเพื่อจะจุนเจือครอบครัวนะต้องบอกว่าบ้านพี่เป็นคนที่แบบไม่ได้สบายมาก่อนแต่เรารู้สึกว่าตอนนี้เราดีกว่าเดิมมากแล้วนะครับผมมันมีหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดหลายสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับผมแต่ในก่อนหน้านั้นที่ประมาณสักหลายสิบปีก่อนเนี่ยเอาหลายสิบปีก่อนเยอะไปเนาะประมาณสัก15 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยเราต้องเลือกเนาะว่าเราจะเรียนอะไรเราคล้ายๆตัวละครอย่างตินเลยเป็นตัวละครที่เราไม่มีการรู้มาก่อนว่าเราต้องเก่งอะไรเพราะว่าพี่เป็นคนที่ได้4ทุกวิชาสายวิทย์คณิตนะฮะ4หมดแล้วก็เรียนได้คะแนนหมดตอนจบตอนเรียนออกมาเนี่ยคือคะแนนถ้ายื่นแพทย์ก็ผ่านนะครับผมเป็นหมอได้เรียนผ่านทุกคณะเลยนะครับผมที่เป็นสายวิทย์อะไรเงี้ยแต่ไม่ความรู้สึกตอนนั้นมันมีความรู้สึกแบบหนึ่งคือโอเคหมอมันมั่นคงแต่เพิ่มว่าตอนนี้มันมีฉากแล้วมันมีฉากครั้งนึงแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นหมอไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนมาทางอาชีพที่เป็นได้ไม่มีอีก2อาชีพที่อยากจะทำคือนิเทศศาสตร์นะครับผมพวกเรียนแบบการเนี่ยบันเทิงอย่างเงี้ยอยากจะทำมากๆเลยนะครับผมกับอีกอันนึงคือเกี่ยวกับสายที่เป็นเหมือนกับว่ารัฐศาสตร์การปกครองนู่นนี่นั่นแต่มันเป็น2สายที่ตอนนั้นตอนเราเป็นเด็กเราไม่รู้ว่าจบไปทำอะไรเราไม่รู้ว่าปลายทางมันคืออะไรงานเป็นอะไรตอนนั้นรู้สึกว่าเรามีคำถามว่าเฮ้ยบ้านเรามันไม่ได้เป็นคนที่มีกระตังว่ะบ้านเราควรจะเรียนอะไรที่ทำให้แบบว่าจบมาทำงานได้เร็วที่สุดคณะยอดคิดสมัยรุ่นเราก็คือบริหารนะครับการเงินการเศรษฐศาสตร์บริหารอะไรเงี้ยเรารู้สึกโอเคงั้นเราต้องเรียนสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้จบมามีเงินมีทองแน่นอนช่วยเหลือครอบครัวได้แน่นอนทันทีเลยก็เป็นแบบเราก็เลยเรียนเหมือนกับเลือกในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบตั้งแต่แรกแต่รู้สึกว่าเราทำมันได้ดีเพราะว่าเราเก่งคณิตศาสตร์แล้วนู่นนี่นั่นเราทำมันได้ดีเราเลยเลือกทางนั้นพอเลือกไปสิ่งที่ตามมาคือโอเคเราก็
จบมหาลัยมาด้วยเศรษฐศาสตร์นะครับผมต่อโทด้วยการเงินนะฮะสำหรับเรารู้สึกว่าเราทำได้ดีมาตลอดเลยว่ะแต่ถามว่าเราชอบไหมมันไม่ได้เป็นสิ่งความชอบนะเอาเรียกว่ามันเป็นความถนัดเราเชื่อว่าทุกๆคนน่ะไม่มีใครเราเชื่อว่าหมื่นคนมีคนที่ทำตามความชอบของตัวเองแล้วโด่งดังและดีเด่นแล้วทำสิ่งที่เราชอบเป็นเงินเป็นทองแบบไหลมาเทมาได้อะไม่ถึง 10% เราว่าอีก 90% น่ะทำสิ่งที่ตัวเองถนัดอยู่และทำสิ่งที่ตัวเองถนัดได้ดีเราเชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเราว่าทุกคนตอนนี้ทำสิ่งที่ตัวเองถนัดอยู่และทำมาได้ดีและเป็นเงินเป็นทองเราเลยคิดว่าสิ่งที่เราเรียนตอนนี้มันคือความถนัดแต่ความชอบของเราไม่ใช่สิ่งนี้แล้วสำหรับเรานะความชอบคือตรงไหนนี่แหละครับ YouTubeรู้สึกว่าอย่างน้อยๆมันไม่ใช่ความชอบทั้งหมดนะครับผมแต่มันเติมเต็มความชอบที่เราเคยบอกไปแล้วว่าเราอยากเรียนนิเทศศาสตร์เราอยากจะอยู่รู้สึกว่าเราอยากเรียนสายบันเทิงบ้างเลยอยู่วงการบันเทิงอยากจะอยู่รู้แบ็กกราวด์ของวงการบันเทิงนู่นนี่นั่นหรือทำงานแบ็กอัพให้กับวงการบันเทิงแต่เราไม่รู้ไงว่ามันเป็นอะไรในตอนนั้นแต่พอเราโตขึ้นเรารู้สึกเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันน่าสนใจมากๆเลยแต่เราไม่มีโอกาสได้เรียนมันแล้วแต่ถ้าย้อนกลับไปเรียนใหม่มันคงเรียนไม่ได้แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะรู้สึกว่าโอเคงั้นสิ่งที่มันจะเติมเต็มความฝันของเราได้อย่างน้อยนี่คือสิ่งนี้นะครับผมคือการทำวันนี้ทุกวันเนี่ยคือมันเติมเต็มของความฝันของเรามากๆแม้มันจะไม่ใช่ทั้งหมดแม้มันจะไม่สามารถจะเลี้ยงดูครอบครัวได้ไม่จะเลี้ยงดูตัวเองได้สิ่งที่ถนัดกับเลี้ยงดูของเราได้นะครับและเลี้ยงดูได้ดีด้วยแล้วมันเยอะมากด้วยนะครับผมแต่มันกลายว่าเราสึกว่าอย่างน้อยๆ10% ตรงนี้ที่เราเก็บมันไว้แล้วเราทำมันออกมามันจะทำให้เรามีความสุขได้สิ่งที่จะบอกไม่คืออะไรมันอยากจะบอกว่าคนเรามันไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเลือกสิ่งไหนในตอนนั้นชอบหรือถนัดถ้ามีโอกาสถ้าคุณมีพื้นฐานชีวิตที่ดีเราก็เชียร์ให้เลือกคุณที่ชอบนะแต่ถ้าคุณกลับมาคุยกับตัวเองแล้วคุณเห็นโอกาสรอบตัวคุณเห็นปัจจัยแวดล้อมคุณต้องเลือกเองแล้วว่าคุณจะเลือกสิ่งที่ถนัดหรือสิ่งที่ชอบต่อไปซึ่งสำหรับเราคือเลือกสิ่งที่ถนัดก่อนแล้วพอเราถนัดสิ่งที่พอความถนัดมันพาเงินพาทองมาให้เรามันก็จะพาเวลามาให้เราพาโอกาสมาให้เราแล้วก็จะพาสิ่งที่เราอยากจะทำหรือความชอบของเรามาเองนะครับผมเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าทำสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีดีกว่าทำสิ่งตัวเองชอบและทำได้ดีด้วยก็จะดีขึ้นไปอีกนะครับผมเลือกในสิ่งที่คิดแล้วว่ามันดีคิดแล้วว่าเหมาะสมเรารู้สึกว่าตัวเองทุกๆคนมีโตแล้วเด็กสมัยนี้คิดได้เยอะแล้วเขาเก่งกว่าเด็กผู้ใหญ่สมัยเรามากๆรู้สึกคือเขามีวิธีเส้นทางเยอะมากสำหรับเรานะถ้าจะไกด์ก็คือว่าคุณเลือกในความพร้อมของคุณเลือกในความชอบของคุณเลือกในความถนัดของคุณก่อนนะฮะถ้ามันทุกอย่างมันปัจจัยทุกอย่างมันอีซี่กับตัวคุณเลือกเลยแต่ถ้ามันไม่ใช่โปรดใช้วิจารณญาณในการเลือกนะฮะนิดนึงหรือว่าปรึกษาอาจารย์แนวก็ได้นะครับที่ไม่ใช่แบบนี้นะฮะ รู้สึกว่าเราคิดว่าทุกๆคนน่ะคงต้องเลือกอะไรบางอย่างในชีวิตทุกๆในตลอดเวลาแหละและทุกคนก็มีสิทธิ์จะเลือกพลาดและเลือกไม่แล้วเลือกผิดแต่ทุกคนมีสิทธิ์จะแก้ตัวเสมอนะฮะผิดเร็วล้มเร็วแก้ตัวได้เร็วนะครับแบบนี้โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คิดว่าเราคงไปโฟกัสกับเรื่องนี้มากเนาะเพราะรู้สึกว่าความรักมันเป็นความรักที่กระชุ่มกระชวยอยู่แล้วเราดูแล้วก็อมยิ้มถ้าทุกคนดูกับเราแล้วก็ทุกคนก็คงมีความสุขอยู่แล้วกับความรักของตัวละคร2ตัวนี้เนาะมันไม่ต้องเดาอะไรมากมันจงแจ้งมากแล้วมันชัดมากแล้วนะครับผมมันรอแค่เวลาที่มันค่อยๆพัฒนาความรู้สึกต่อไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับแล้วมันก็จะรักกันมากขึ้นทีเนี้ยระหว่างทางต่างหากล่ะอีก5 ตอน 7 ตอนที่เหลือเนี่ยการเล่าเรื่องมันจะเล่าเรื่องไปโฟกัสที่ประเด็นไหนต่อไปการแข่งขันความคอนฟลิกต์ของตัวละครแม่ของตินจะรับได้ไหมมันจะเป็นเรื่องอะไรแบบนี้มากกว่านะครับผมก็ต้องรอไปติดตามชมละกันวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้4 ช่องทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามทุกคอนเทนต์ของช่อง ATH Channel ด้วยนะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย